สวัสดีค่ะอีสานีอเมริกาค่ะแกมาพอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะกินข้าวเที่ยงคือเก้าละค่ะวันนี้ได้ตำบักฮุงปลาทูทอดไข่ต้มค่ะมาค่ะเป็นตาแซ่บบ่นี่มีปลาทูทอดน้ำค่ะแล้วก็หนึ่งเข่าค่ะมาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บๆน้ำกันคือเก้าละค่ะวันนี้อันนี้ว่าเป็นตำบักหุ่งซื่อๆดอกไส้เส้นไปน้ำจักน้อยแล้วกันใช้ผักบุ้งลวกคืออยากกินผสมกันไปเนาะมาหามากินน้ำเขากันกล้องได้แล้วนัวกล้องไปซ่อมมาก2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องสิสังเกตเห็นว่าภาพมันไม่ค่อยดีมันได้เพราะว่ากล้องหนูพังอันนี้เอาไปซ่อมมาแล้วลองเบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิโอเคบ่เนาะอยู่ดีๆกับพังพี่น้องเอ้ยครับมาเด้อค่ะมาเด้อกินข้าวน้ำกันสบายดีไม่แห้งทุกคนนะคะเนาะไข่ต้มคุยกับตำบักหุ่งข้าวเหนียวผักบุ้งลวกอย่ารีรอกินเข้าไปอันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะเส้นเล็กเนาะแซ่บทูทอดคำง่ายๆค่ะถึงจะเพี้ยนจากของกินคำง่ายๆเลยบ่เป็นอย่างดอกเนาะกินเขาสังคมมันกินคำน้อยๆแซ่บเป็นยังไงค่ะมื้อเนี่ยทำงานวันแรกของสัปดาห์เนาะเหมือนกันสิมีผู้คือจิคานอยู่ในหนูว่ายังมือเศร้าสมัยหนูเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแรกวันอาทิตย์นี้ง้อยแล้วต้องไปเฮ็ดงานเสาร์วันจันทร์วันนี้ LA อากาศดีค่ะปรับเวลาแล้วปรับเวลาตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนนี้เวลาเร็วขึ้น1 ชั่วโมง4 โมงแรงกับมืดแล้วค่ะ LA มื้อเนี่ยก็ช่วงเนี้ยเดือนนี้ก็สิเริ่มหนาวละสักกลางเดือนน้ำพุเขาหิมะก็เริ่มตกแล้วค่ะคำใหญ่ๆชอบขนาดกลาง กินปลาก็ต้องมีกลางนะคะเนาะ
ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเข้าไปน้ำคืออยากกินจักหน่อยนึงดอกว่าถ้าอยากกินเขาถ้าอยากกินเส้นเลือกก็ได้ก็เลยต้องกินทั้งคู่หมู่ว่านมีดราม่านิดนึงได้คลิปที่หนุ่งโลกหมู่ว่านแต่หนูลบคอมเมนต์นั้นออกไปแล้วค่ะแล้วก็บล็อกเพื่อนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเงืดแต่ว่าสมองคนนึงคิดได้คิดกันได้แง่ลบได้จริงเงืดอยู่เกิดเป็นพ่อแม่เลี้ยงเจ้ามาจังไหนเจ้าคือเป็นคนยังเสียเป็นคนที่ว่าหายผู้อื่นเป็นคนที่จิตใจบ่ดีจิตใจต่ำซ้ำว่าหนูบ่มีแขวมันบ่มีแขวมันสิยำเขาได้ยังไงคนเฮานี่แหมแล้วก็ว่าแฟนหนูเอาผัวก็เอาผัวเด็กหน่อยว่าซั่นเราบ่น้อยเราบ่ได้เด็กน้อยเราต่ออายุหลายแล้วเราห้องหน้าเด็กก็ซื้อเราอายุ33-34หรอกค่ะเป็นเกิดรุ่นหนูบ่กี่เดือนค่ะต้องไปเด็กน้อยแล้วหนาเด็กก็ซื้อแต่ก็ว่าหนูมันก็ทองมากหน้าตาก็บ่แต่งเจ้าที่แต่งมาหยังค่ะยุ่งเฮียนซื้อบ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วอย่างนึงก็บ่อยากแต่งหน้าหลายบ่อยากให้ลูกจะรับสารเคมีอย่างที่มันหลายเกินไปคนเป็นแม่ทุกคนจะเข้าใจนะคะเนาะแต่ว่าหมู่บ้านคนที่มาคอมเมนต์เป็นผู้ชายค่ะแต่ว่าก็บ่ได้ใส่ใจดอกลบแล้วก็บอกแล้วแต่ว่าแค่งงกับตักกะชีวิตของเราสื่อนะว่าคนพันอยู่ก็มีอยู่ในโลกคนที่จิตใจคับแคบว่าคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้เป็นอีหยังให้เจ้าของถึงนะกินต่อจมเราไปกินต่อจับเพื่อพักบุ้งหนูไปตลาดห้าว่ายมาหมู่บ้านเลยได้พักบุ้งม่านเป็นตลาดเอเชียใหญ่ๆนะคะตั้งใจสิไปซื้อทุเรียนหมู่บ้านเนี่ยแฟนพาไปที่ว่าไปกินอาหารเวียดนามแล้วอยู่ทางเดียวกันขับรถไปไกลไปกลับ2 ชั่วโมงกว่าอยู่นะคะแต่ว่าพ่อไปแล้วทุเรียนบ่มีทุเรียนเหลือมันสิเบิดหนามันเนาะพี่น้องเดือนก่อนยังมีทุเรียนสดอยู่แต่ว่าหางบ่คืออยากพ่อหมู่บ้านคืออยากขับไปซื้อต่างวัดไกลบ่มีเบิดหนามันว่าซั่นมีทุเรียนขายระเบียงบ้านที่เราล่ะวันนี้แมงวันคือจังเป็นหน่อยๆลงเล็กน้อยมีควันบิ่นส่วนซานอยู่พอเราก็มากกว่าหรอกมีตัวเดียวช่วงนี้เห็นหน้าเจ้าของในกองกระตื่นจักหน่อยหน้าบวมออกพี่น้องเอ้ย
ยังไดเนาะคนมากินข้าวแซ่บกินมือละ3 ขาบกับบ้านในคำแต่กันนักมือเที่ยงอยู่นะคะตำบักหุ่งกินย่ำได้กับแสบแล้วค่ะพี่น้องกินมาได้หน่อยเขาใหญ่เราบ่เคยเบื่อไข่ต้มค่ะอากาศดีเพราะอยากให้ผ่านช่วงนี้ไปเลยผ่านช่วงนี้ไปกับสีหนาวแล้วค่ะพี่น้องถ้านิวยอร์กบอสตันกันสีหนาวเลยเดินมาถ้านั้นสีหนาวเร็วกว่าเลยหิมะหลายทางนั้นชื่นใจฟ้าของเขาติดหนังเรื่องนั้นปีแก้วนางหงส์ไหมพี่น้องเบิ่งย้อนหลังปีแก้วนางหงส์กับอีกอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งอ่ะจำคือว่าเขาจะมาได้หาตอนนะจำชื่อบ่ได้เบิ่งมันว่างเหมือนก่อนเนี่ยลืมเดี๋ยวคิดออกก่อนสั่งลืมค่ะเริ่มมากแล้วมันนี่เราไปเที่ยวมากเขาเริ่มมันตามห้างตามอย่างอ่ะเขาเริ่มติดตั้งแบบพวกไฟคริสต์มาสกันแล้วค่ะแต่ถ้าในบ้านแล้วดอกสิ้นเดือนนี้ก็เป็น Thanksgiving ก็เดือนธันวาก็เป็นคริสต์มาส Thanksgiving เป็นเทศกาลขอบคุณพระเจ้าเป็นเทศกาลช้อปปิ้งของทุกอย่างสิลดราคา50-70%พอดีลูกเพจลูกพอดีสิ้นเดือนเนี่ยซื้อของพอดีในบ้านนี่ซื้ออีหยังซื้อก็สิซื้อของพวกง่ายๆก่อนนะคะพวกเตียงพวกอีหยังเสื้อผ้าก็ไปซื้อที่หลังได้ของที่มันราคาแพงๆอ่ะมันลดราคา
บักเดี๋ยวปลาทูทอดกับตำบักหุ่งพี่น้องผู้ใดมาขึ้นหนูบ่มันแซ่บนะนัวดีบุ้งกินทั้งแบบลวกแบบสดเลยมั้ยเนี่ยแซ่บอ่างปลาทูพันก้อนยังกินง่ายครับค่ะเลอะเทอะขอข้าวปลาทูกับแซ่บแซ่บแท้
ค่ำกันค่ะพี่น้องยิ้มแล้วค่ะไปแล้วค่ะแซ่บๆน้ำกันนะคะนอกจังใดกะดีไม่แห้งทุกคนนะคะลำรวยพอกันคลิปหนานะคะเนาะสวัสดีค่ะ